สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราก็จะมาพูดกันในวิชาการบัญชีขั้นต้น EP 7นะครับเรื่องภาพรวมของการบัญชีสำหรับกิจการซื้อขายสินค้าเนาะก็เรามาสู่ช่วงค่อนท้ายของซีรีส์การบัญชีขั้นต้นของเราและจากที่เราได้พูดมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ EP 1จนถึง EP 6เนี่ยเราจะโฟกัสไปที่กิจการให้บริการเป็นหลักถูกไหมครับแล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับกิจการซื้อขายสินค้ากันเนาะเพราะว่าเขาจะมีดีเทลบางอย่างที่แตกต่างออกไป โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดในภาพรวมก่อนคิดว่าวันนี้คงไม่น่าจะยาวมากนะครับเอาละไปเริ่มกันเลยว่ามีประเด็นอะไรที่เราควรจะรู้บ้างในเรื่องนี้เนาะอันดับแรกครับกิจการเนี้ยเขาจะแตกต่างจากกิจการให้บริการตรงที่ว่าให้บริการก็คือให้บริการถูกไหมครับแต่ให้เป็นซื้อขายสินค้าเนี่ยก็คือเป็นลักษณะว่าเราซื้อมาสมมุติซื้อของมา100 บาทแล้วก็ไปขายต่อ120ก็คือส่วนต่างคือกำไรถูกไหมครับอันนี้คือลักษณะของการซื้อขายสินค้าเนาะซึ่งแปลว่าตรงนี้ครับ มันจะมีบัญชีหนึ่งที่เป็นคีย์เวิร์ดที่ทำให้ตรงเนี้ยแตกต่างจากกิจการให้บริการ คือไม่ได้หมายความว่ากิจการให้บริการจะไม่มี แต่ว่าถ้าเป็นกิจการซื้อขายสินค้าเนี่ยตรงเนี้ยจะมีนะครับแล้วก็เป็นสินทรัพย์ตัวหลักตัวหนึ่งของกิจการ นั่นก็คือตัวสินค้าคงเหลือถูกไหมครับซึ่งสินค้าคงเหลือเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีได้หลายสภาพแต่สำหรับกิจการซื้อขายสินค้าเนี่ยครับมันก็คือเป็นสินทรัพย์ที่ถือไว้เพื่อขายนะครับตามลักษณะปกติของกิจการถูกไหมอ่า แต่ทีเนี้ยมันอาจจะมีอย่างอื่นอีก เช่นบางทีเนี่ยถ้าเป็นกิจการที่เขาผลิตสินค้าซึ่งเราไม่ได้พูดในซีรีส์นี้เนาะใช่ไหมครับอันนั้นอ่ะอาจจะเป็นในรูปของวัตถุดิบหรือว่างานระหว่างทำซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวน้องค่อยไปเรียนในวิชาการบัญชีต้นทุนนะครับตรงนี้เนาะสินทรัพย์ที่ถือไว้เพื่อขายตามปกติของกิจการอันเนี้ยนะครับน้องสามารถที่จะเสิร์ช Google ได้เนาะหานิยามเพิ่มเติมตรงเนี้ยน้องเสิร์ชไปว่า TAS 2นะครับก็จะขึ้นมาแล้วเป็นมาตรฐานการบัญชีฉบับที่2เนาะล่ะนะครับ ทีเนี้ยแปลว่าตรงนี้ครับสินค้าคงเหลือเนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกว่ากระบวนการทางบัญชีแล้วก็กระบวนการในการควบคุมภายในที่ดีถูกไหมครับในการที่จะทำให้สินค้าคงเหลือของเราเนี่ยสามารถที่จะมีได้ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็รู้เลยว่าเฮ้ยตอนเนี้ยกิจการเรามีสินค้าเท่าไหร่เพราะว่าสินค้าคงเหลือเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น core asset ถูกไหมครับคือเป็นสินทรัพย์แกนหลักเลยของกิจการประเภทนี้ทีเนี้ยเราก็ต้องมาเข้าใจก่อนว่าไอการซื้อมาขายไปครับมันก็ต้องมีขั้นตอนมีวงจรถูกไหมครับ ซึ่งในวงจรเนี่ยถ้าตามหนังสือเนาะเอาตาม textbook ก็จะมาเป็นลักษณะนี้ก็คืออันดับแรกเราต้องซื้อมาก่อนใช่ไหมครับถ้าตอนซื้อเนาะพูดถึงวงจรตอนซื้อเนี่ยอันดับแรกเราซื้อก่อนซึ่งไอการซื้อกับขายเนี่ยครับในหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะนิยมซื้อขายเป็นเงินเชื่อเนาะก็คือเป็น sale on credit หรือว่า purchase on credit เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอะถูกไหมครับของกิจการทั่วไปที่แบบว่าเป็นการเพิ่มแรงจูงใจให้กับลูกค้าถูกไหมในการที่จะแบบว่าเฮ้ยโอเคคุณเอาสินค้าไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวคุณค่อยมาจ่ายเงินทีหลังนะครับก็คือซื้อสมมติขั้นแรกก่อนเนาะก็คือซื้อเป็นเงินเชื่ออ่ะทีนี้พอเราซื้อเสร็จแล้วครับอันดับต่อมาก็จะต้องมีจ่ายตัวค่าขนส่งเมื่อซื้อถูกไหมครับก็อารมณ์เหมือนปกติค่าขนส่งเมื่อซื้ออ่ะ พอมันมีจ่ายค่าขนส่งเมื่อซื้อปุ๊บเนี่ยอันดับต่อมาในบางครั้งเนี่ยคือตรงเนี้ยขั้นตอนที่พี่เขียนในวงจรเนี่ยครับคือไม่ได้แปลว่ามันต้องมีทุกขั้นถูกไหมครับแต่ว่ามันเป็นถามว่าทำไมพี่ถึงยกตัวอย่างที่เป็นซื้อเชื่อมาเป็นตัวนี้เดี๋ยวค่อยจะมาเฉลยตอนหลังเนาะสมมุติว่ามีค่าขนส่งเมื่อซื้อซึ่งค่าขนส่งเมื่อซื้อเนี่ยเราก็จะนิยมเรียกว่า freight in เนาะถ้าเป็นแบบสั้นๆก็คือ freight in หรือว่า transportation in ก็ได้อันนี้ได้เหมือนกันนะครับ ทีเนี้ยพอเราได้สินค้ามาแล้วปุ๊บในบางครั้งอะครับสินค้ามันอาจจะมีข้อที่มีตำหนิได้ถูกไหมครับเราก็อาจจะทำการขอแจ้งไปยังเจ้าหนี้ว่าเอ้ยสินค้าของคุณเนี่ยมีตำหนินะเดี๋ยวเราขอส่งคืนนะครับหรือบางทีถ้าเกิดมันมีตำหนิไม่มากเนี่ยเราอาจจะขอเขาเป็นส่วนลดแทนซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นขั้นต่อมาก็คือมีสินค้าส่งคืนและส่วนลด
ถ้าส่งคืนเนี่ยมันจะเป็นในกรณีที่แบบเฮ้ยสินค้าเนี้ยมันโอ้โหมันชำรุดมากๆแล้วถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นส่วนลดเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะว่าสินค้ามันไม่ชำรุดมากเราก็เลยไม่ได้ส่งคืนให้เขานะครับเขาก็เลยชดเชยให้เราโดยการที่ให้ส่วนลดมาแทนเนาะซึ่งตรงนี้ครับสินค้าส่งคืนและส่วนลดเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือตัว purchase returns and allowance ตรงนี้เนาะมันจะทำให้หนี้ของเราลดลงถูกไหมครับสมมติตอนแรกเราติดหนี้เขาอยู่100 บาทแต่ตอนเนี้ยเราส่งคืนเข้าไปสมมุติส่งคืนเข้าไป20 บาทแปลว่าตอนนี้หนี้เราติดเหลือแค่80แล้วใช่ไหมครับแล้วสุดท้ายขั้นที่4ก็คือเป็นขั้นของการชำระเงินแล้วทีเนี้ยถามว่าทำไมพี่ถึงยกตัวอย่างที่เป็นเชื่อนะครับถ้าเป็นเงินสดเนี่ยขั้นตอนมันจะน้อยกว่านี้ถูกไหมครับเพราะถ้าเป็นเงินสดปุ๊บเนี่ยสมมติเปลี่ยนเป็นเงินสดเนาะเซฟเงินสดนะมันก็จะต้องถูกจ่ายณตอนนั้นเลยถูกไหมครับแล้วก็จ่ายค่าขนส่งเมื่อซื้ออะไรก็ว่าไปซึ่งตัวเนี้ยมันแล้วแต่นะว่าไอ้ตรงลำดับเนี่ยนะครับบางทีอาจจะไม่ได้ต้องถ้าเป็นซื้อสดเนี่ยบางทีอาจจะตรงเนี้ยก็โยกอยู่ขั้นนี้ถูกไหมครับเพราะงั้นไอ้ขั้นที่4เนี่ยก็ไม่มีแล้วใช่ไหมครับประมาณนั้นทีเนี้ยอันนี้คือเรื่องของการซื้อสังเกตไหมเราเริ่มตั้งแต่อะไรครับซื้อก่อนซื้อสินค้ามาเป็นเงินเชื่อเงินเชื่อก็คืออะไรครับติดเจ้าหนี้การค้าถูกไหมยังไม่ได้จ่ายเงินต่อมาแล้วก็มีการจ่ายค่าขนส่งเมื่อซื้อซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่เราอีกนะครับว่าเฮ้ยเราจ่ายเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไม่จ่ายนะครับเสร็จปุ๊บพอเราได้สินค้ามาแล้วเนาะอาจจะมีกรณีตรงเนี้ยเบอร์3เนี่ยมันเป็น optional ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องมีเสมอไปในกรณีที่สินค้าเรามันมีข้อผิดพลาดเราก็อาจจะส่งคืนเขานะครับเพื่อการที่จะลดหนี้นั่นเองเนาะสุดท้ายก็คืออะไรครับชำระเงินเฉพาะส่วนที่เหลือเนาะอันนี้คือวงจรซื้อทีนี้ถ้าเป็นพอเราตอนซื้อมาถูกไหมครับอย่าลืมนะว่ากิจการเราซื้อมาเพื่ออะไรครับเพื่อขายถูกไหมเพื่อขายเป็นโดยการเก็งกำไรคือหมายถึงว่าเพื่อขายในราคาที่แพงกว่าตอนซื้อวงจรขายครับลักษณะก็จะคล้ายๆกันอันดับแรกเราก็ต้องนิยมนะว่าโอเคสมมติถ้าเราบอกว่าเราขายเป็นเงินเชื่อก็แปลว่าลูกค้าเนี่ยเขาซื้อของจากเราโดยที่เขายังไม่ได้จ่ายเงินให้เรานะครับเพื่อเป็นการเพิ่มแรงจูงใจถูกไหมในการที่จะให้เขามาชำระเงินให้กับเราขออภัยครับพูดผิดเป็นการเพิ่มแรงใจให้เขาอยากซื้อสินค้าจากเราก็คือประมาณว่าเฮ้ยคุณยังไม่ต้องชำระเงินให้เราก็ได้นะคุณสินค้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันคุณเข้ามาจ่ายเงินทีหลังอะไรเงี้ยนะครับเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีค่าขนส่งในการขายถูกไหมครับก็คือจ่ายค่าส่วนการขายให้กับลูกค้าจริงๆมันเขียนเมื่อขายก็ได้ค่าส่งเมื่อขายซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเฟรดเอาท์เสร็จปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะเหมือนกับเคสเมื่อกี้ก็คืออะไรครับสินค้าที่เราขายไปเนี่ยมันก็อาจจะมีตำหนิได้ถูกไหมครับมันก็จะมีในกรณีนี้เนาะมันจะกลายเป็นไม่ใช่สินค้าส่งคืนแล้วมันจะกลายเป็นสินค้ารับคืนคือเราจะรับคืนจากเขามาหรือไม่ก็เราจะไม่รับคืนแต่เราให้ส่วนลดเขาไปแทนอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นอะไรเป็น sales return เนาะ and allowance สุดท้ายก็คืออะไรครับก็รับชำระเงินนั่นเองเนาะจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้ววงจรซื้อกับวงจรขายเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันถูกไหมครับแต่นี่เป็นวงจรแบบเขาเรียกว่าไงเป็นวงจรแบบเบื้องต้นก่อนเนาะว่าขั้นตอนจริงๆเนี่ยมันประมาณนี้แต่ทีนี้ว่าประเด็นเสริมก็คืออย่างนี้ครับนอกจากการซื้อขายเป็นเงินเชื่อเนี่ยจะทำให้เพิ่มแรงจูงใจให้กับลูกค้าหรือว่าผู้ซื้อเนาะในการที่จะซื้อสินค้าจากเราถูกไหมครับเพราะว่าเขาสามารถที่มาจ่ายเงินที่หลังได้มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นการทีเนี้ยอันดับแรกเนาะเพิ่มแรงจูงใจในการซื้อประเด็นต่อมาคือไม่ใช่แค่เพิ่มแรงจูงใจในการซื้ออย่างเดียวต้องเพิ่มแรงจูงใจในการที่จะให้เขาเนี่ยมาชำระเงินด้วยถูกไหมครับเพราะไม่ใช่ว่าเฮ้ยยูอยากซื้อแต่สุดท้ายยูไม่ชำระเงินให้เราอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีเป็นเรื่องของส่วนลด
แต่เนี่ยมันคนละอันกับส่วนลดนี้นะครับมันจะมีอีก2ส่วนลดครับก็คือส่วนลดแรกเขาเรียกว่าส่วนลดการค้าส่วนลดการค้าเนี่ยเป็นส่วนลดที่ว่าลดณขณะนั้นเลยนะครับเช่นบอกว่าแทนที่จะสมมุติเราซื้อของเป็นเงินเชื่อ100บาทใช่ไหมครับเขาบอกว่าเฮ้ยเขาให้ส่วนลดการค้าเรา 2% อย่างเงี้ยแปลว่าเราจะมีแทนที่จะมีเจ้าหนี้100บาทเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นมีเจ้าหนี้แค่98บาทประมาณนั้นครับอันนี้คือส่วนลดการค้าก็คือลดณตอนนั้นเลยแต่ตัวที่จะทำให้เพิ่มแรงจูงใจครับในการที่จะมาชำระเงินเนี่ยคืออีกตัวครับอีกส่วนลดหนึ่งเราเรียกว่าส่วนลดเงินสด ก็คือเป็น cash discount ตรงนี้นะครับก็คือจะไม่ได้ลดตัวณไม่ได้ลดเจ้าหนี้ตั้งแต่วันที่ซื้อนะถูกไหมครับอันส่วนลดการค้าเนี่ยก็คืออย่างที่บอกแล้วครับสมมุติว่าซื้อ100บาทถูกไหมลด2%ก็แสดงว่าวันที่ซื้อครับจะมีเจ้าหนี้เท่าไหร่ครับจะมีเจ้าหนี้แค่98บาทเพราะว่าเขาลด2%ตั้งแต่วันที่ซื้อถูกไหมครับแล้วพอถึงวันชำระเงินปุ๊บน้องก็ชำระ98บาทแต่ว่าตอนที่บันทึกตั้งแต่แรกน้องก็บันทึก98ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เป็นวิธีที่เขานิยมกันเนาะส่วนมากเขาจะบันทึกเป็น98ไปเลยคือบันทึกเป็น net ไปเลยแต่ถ้าเป็นส่วนลดเงินสดนะครับมันจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าคุณมาชำระเงินภายในวันนี้นะคุณจะได้ส่วนลดนี่ออกไหมครับสมมุติว่าเหมือนเดิมเลยสมมุติพี่บอกว่าซื้อ100บาทแล้วพี่บอกเงื่อนไขเป็นส่วนลดเงินสดไปถ้าบอกเงื่อนไขเป็นส่วนลดเงินสดเนี่ยแสดงว่าวันที่ซื้อครับวันที่ซื้อเนี่ยเจ้าหนี้จะต้องเป็น100บาทก่อน แต่ส่วนลดเงินสดจะเป็นลักษณะนี้ครับส่วนลดเนี่ยเงื่อนไขเขาจะเป็นเช่นสมมุตินะครับตัวอย่าง2/10คอมมา n 30ถ้าเขียนมาในลักษณะเนี้ยครับเราจะนิยมอ่านนะว่า to 10 net 30หมายความว่าอย่างไร to 10 net 30ตรงนี้ครับหมายความว่าตรงนี้เนาะตัวหน้าเนี่ยถ้าน้องมาชำระเงินภายใน10วันก็คือจ่ายภายใน10วันนอกจากวันที่ซื้อเนี่ยตรงเนี้ยน้องได้ลด2%ส่วนตัวหลังครับที่เขียนว่า n ทับ30หรือว่า net 30เนี่ยตรงเนี้ยหมายถึงว่าให้มาจ่ายภายใน30วันนึกออกไหมครับก็คือน้องสามารถที่จะมาจ่ายเงินค่าสินค้าได้เนี่ยภายใน30วันแต่ถ้าน้องมาจ่ายทันภายใน10วันเนี่ยน้องก็จะได้ส่วนลด2%พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บครับเนี่ยสมมุติว่าตอนแรกซื้อ100ถูกไหมครับก็บันทึกเจ้าหนี้100แต่พอถึงวันจ่ายเงินปุ๊บเนี่ยน้องมาจ่ายภายใน10วันน้องได้ลด2%ก็แสดงว่าน้องเจ้าหนี้ก็100ก็ต้องล้างออกถูกไหมครับแต่เงินสดที่น้องจ่ายไปน้องจ่ายแค่98บาทแล้วน้องก็จะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนลดรับมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นส่วนเงินสดปุ๊บเนี่ยมันจะมี2บัญชีใหม่ขึ้นมาครับตอนที่เราชำระเงิน ก็คือถ้าเป็นในกรณีที่เราซื้อสินค้าถูกไหมครับแล้วเราได้ส่วนลดเงินสดเนี่ยเพราะเราใช้จ่ายเงินภายในวันที่เขากำหนดเนี่ยเราจะได้เขาเรียกว่าเป็นส่วนลดลับ ก็คือ purchase discount นะครับคือเราเป็นฝั่งซื้อเนาะกรณีที่เราไปซื้อนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีที่เราเป็นผู้ขายล่ะแล้วลูกค้าเราได้ส่วนลดเงินสดนะครับเราก็จะเป็นส่วนลดจ่ายเนาะ sales discount โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ว่าน้องน่าจะพอเก็ตแล้วเนาะว่าทำไมเราถึงต้องมานั่งมีการซื้อสดซื้อทำไมถึงมีการซื้อเชื่อกันนะครับเพราะอย่างที่บอกแล้วซื้อเชื่อมันเป็นการทำไมครับเพิ่มแรงจูงใจในการซื้อของลูกค้าขณะที่ส่วนลดต่างๆเนี่ยส่วนลดการค้าเพิ่มแรงจูงใจตอนซื้อเนาะแต่ถ้าส่วนลดเงินสดเนี่ยเพิ่มแรงจูงใจให้ลูกค้าเนี่ยมาชำระเงินถูกไหมครับทั้งในกรณีที่เราเป็นผู้ซื้อ
ถ้าเป็นผู้ซื้อเนี่ยเราก็จะถ้าชำระเงินภายในกำหนดที่ได้ส่วนลดเนาะเราก็จะได้ส่วนลดรับกรณีที่เราเป็นผู้ขายลูกค้ามาชำระเราในกำหนดเราก็ต้องมีส่วนลดจ่ายโอเคนะครับทีนี้จากวงจรตรงนี้ครับน้องจะเห็นได้นะว่าตอนซื้อเนี่ยตรงนี้ครับเป็นราคาสินค้าเพียวๆถูกไหมซื้อเป็นเงินเชื่อหรือซื้อเป็นเงินสดก็แล้วแต่แล้วก็มีค่าขนส่งเมื่อซื้อแต่ตอนขายเนี่ยก็มีค่าขนส่งในการขายแต่ตรงนี้ครับมันจะนำพามาสู่ต่อมาว่าตรงกิจการซื้อขายสินค้าครับมันจะต้องมาจำแนกประเภทค่าใช้จ่ายหรือว่าต้นทุนออกมาก่อนต้นทุนนะครับถ้าเป็นธุรกิจประเภทนี้เนี่ยมันจะจำแนกได้หลักเป็น2ประเภทนะครับในเรื่องของฝั่งต้นทุนเนาะหรือรายจ่ายเนี่ยอันแรกคือต้นทุนขายภาษาอังกฤษก็คือ cost of goods sold ตรงนี้จะเจอบ่อยมากนะครับเวลาน้องเรียนวิชาต่อๆไปเนาะ cost of goods sold ยิ่งถ้าไปเรียนพวกบัญชีต้นทุนบัญชีบริหารนี่จะเจอบ่อยเลยนะครับเราเรียกย่อว่า COGS นะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารจริงๆแล้วต้นทุนขายครับถ้าน้องยังจำได้นะตอนที่เราพูดถึงธุรกิจบริการนะก็มีต้นทุนค่าบริการเหมือนกันถูกไหมครับแต่เพียงแต่ว่าอย่างที่พี่บอกแล้วในของบริการเนี่ยในหลายๆครั้งเนี่ยบางทีเราจำแนกตัวต้นทุนขายขออภัยครับต้นทุนบริการออกมาได้ลำบากเพราะว่าเขาไปฝังอยู่ในค่าใช้จ่ายการขายและบริหารถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายๆครั้งเราอาจจะนิยมละตรงนั้นไปเลยแล้วก็ข้ามมาที่ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเลยซึ่งเราจะเรียกชื่อหนึ่งก็ได้นะว่า operating expense แต่ถ้าเรียกเป็นค่าใช้จ่ายการขายบริหารก็คือ selling and administrative เนาะอันนี้ได้2ชื่อนะครับเพราะมันได้เหมือนกันเนาะแต่ตรงนี้ทำไมพี่ถึงใช้ selling and admin เพราะว่ามันจะได้มาคล้องกับตัวย่อนะเพราะว่าถ้าเป็นเขียนแบบนี้มันจะเขียนเป็นตัวย่อได้ก็คือเป็น S&A เราจะนิยมเรียกสั้นว่า S&A นะครับทีนี้ถามว่าตรงนี้ครับเราจะจำแนกยังไงใช่ไหมมันจะต้องย้อนกลับไปที่ตัวสินค้าคงเหลือครับว่าต้นทุนขายเนี่ยเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องสินค้าคงเหลือซึ่งไอตัวต้นทุนสินค้าคงเหลือเนี่ย cost of inventory เนาะมันเป็นต้นทุนนะครับในการที่จะได้มา acquiring และก็แปลงสภาพรวมถึงรักษาสภาพให้มันอยู่ในสภาพที่พร้อมจะขายนะครับแต่เผอิญว่าธุรกิจของเราตรงนี้มันเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปถูกไหมครับพอซื้อมาขายไปปุ๊บเนี่ยแสดงว่าไอ้สินค้าที่เราซื้อมาเนี่ยครับมันจะเป็นสินค้าเขาเรียกว่าสำเร็จรูปอยู่แล้วสำเร็จรูปก็คือมันพร้อมที่จะเอาไปขายได้เลยใช่ไหมครับอาจจะมีการดัดแต่งนิดหน่อยแต่ว่าเอาไปว่าโดยรวมเนี่ยมันก็คือเป็นสินค้าที่ว่าพร้อมขายและเขาเรียกว่าเป็นสินค้าสำเร็จรูปเป็น finish goods นะครับซึ่งสินค้าเหลือเนี่ยที่พี่บอกแล้วเนาะว่ามันไม่ได้มีแค่สินค้าสินทรัพย์ที่ถือเพื่อขายได้ปกติมันจะมีกรณีที่เป็นพวกวัตถุดิบถูกไหมครับวัตถุดิบก็คือซื้อมาวัตถุดิบแล้วก็นำมาแปลงสภาพหรือว่าพูดง่ายคือนำมาผลิตนั่นเองซึ่งในที่นี้เราจะไม่ได้พูดถึงบอกแล้วนะครับก็คือจะพูดเฉพาะซื้อขายคือซื้อตัวที่มันเป็นสำเร็จรูปมาแล้วเราไม่ต้องมาผลิตต่อโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเนาะมันจะเป็นต้นทุนในเรื่องของการได้มาเป็นหลักถ้าเป็นธุรกิจซื้อขายสินค้าทีนี้ครับพอการได้มาเนี่ยสังเกตนะว่าตัวราคาที่เราซื้อมาครับตรงนั้นอ่ะก็คือเป็นราคาสินค้าเพียวๆถูกไหมเป็นได้มาแต่การที่เราจะได้มาเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ราคาตรงนั้นถูกไหมเพราะว่าเราต้องมีจ่ายค่าขนส่งเมื่อซื้ออีกด้วยเพราะฉะนั้นครับต้นทุนตรงเนี้ยมันจะต้องมีทั้งตัวราคาที่เป็นสินค้าเพียวๆถูกไหมแล้วก็ค่าขนส่งเมื่อซื้อเพราะฉะนั้นต้นทุนตัวหลักนะครับที่เป็นต้นทุนสินค้าคงเหลือเนี่ยหรือว่าเป็นต้นทุนขายเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เนาะขณะที่ไอตัวค่าใช้จ่ายการขายและบริหารเนี่ยครับสังเกตนะว่ามันเป็นการทำไงได้ให้เราอะสามารถที่จะขายได้ถูกไหมครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายการบริหารก็อย่างเช่นพวกเงินเดือนค่าสาธารณูปโภคพวกนี้ต่างๆนะครับที่เป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนฝั่งขายเนี่ยค่าขนส่งในการขายครับมันจะเป็นอยู่ในค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารถูกไหมครับจะไม่ได้อยู่ในต้นทุนขายโอเคเนาะ
ทีเนี้ยครับถามนิดนึงว่าต้นทุนขายเนี่ยเดี๋ยวพูดต่อไปเลยแล้วกันเนาะตรงเนี้ยเรามาเจาะลึกนิดนึงว่าต้นทุนขายเนี่ยเราจะหาได้ยังไงโดยหลักนะครับก็ต้องดูก่อนนะว่าเราขายไปเท่าไหร่ถูกไหมสินค้าคงเหลือเนี่ยสมมติสินค้าต้นงวดก็คือ beginning inventory ถูกไหมครับถ้าเป็นตามสูตรเนี่ยครับเอาสูตรก่อนเนาะสูตรเขาจะบอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยต้นทุนขายเนาะมันคือเราต้นงวดนะครับแล้วก็บวกกับต้นทุนซื้อสุทธิแล้วก็ลบปลายงวดทีเนี้ยมันอาจจะดูเหมือนมันดูเหมือนท่องจำใช่ไหมครับเดี๋ยวเราค่อยๆมาไล่ทีละสเต็ปเนาะนึกภาพง่ายๆครับตอนแรกสมมติสินค้าต้นงวดเรามีเท่าไหร่สมมติมี1,000 บาทอ่ะแล้วเราก็มีการซื้อถูกไหมครับซื้อคือ purchase เนาะสมมติที่บอกว่าเราซื้อเอ่อ5,000นะครับนี่สมมุติเนาะ แล้วพี่บอกแล้วถูกไหมครับว่าค่าขนส่งเมื่อซื้อเนี่ยก็ต้องรวมอยู่ในตรงนี้ด้วยถูกไหมเพราะมันก็คืออยู่ในต้นทุนของสินค้าเหมือนกันต้องรวมอยู่ในต้นทุนขายอยู่แน่นอนในการคำนวณสมมติพี่บอกว่าค่าขนส่งเมื่อซื้อเนี่ยสักเท่าไหร่ดีสัก200แล้วกันอ่ะทีนี้ซื้อค่าขนส่งเมื่อซื้อถูกไหมครับแต่มันอาจจะมีกรณีที่ทำไมครับเรามีสินค้าส่งคืนถูกไหมหรือว่ามีส่วนลดซึ่งเนี้ยขอโยกมาก่อนเนาะโยกนี้มาก่อน ถ้าเรามีสินค้าที่ส่งคืนส่วนลดเนี่ยครับตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เรามาหักยอดซื้อออกสมมติเราซื้อ5,000ถูกไหมแต่เรามีสินค้าส่งคืนเนี่ยตรงนี้ไม่ขอเขียนอังกฤษแล้วกันเนาะเขียนแค่ไทยก็คือ purchase return and allowance นะโอเคตรงเนี้ยสมมุติว่าเรามีส่งคืนไปทั้งหมด300 บาทแล้วเราก็ได้ส่วนลดลับอีกตอนที่เราชำระเงินสมมุติเราได้เท่าไหร่ดีสมมุติว่า100แล้วกันนะ ใส่วงเล็บไว้ก่อนจะได้ไม่งงเนาะเวลาทางบัญชีเนาะเวลาพวกเนี้ยงบกำไรทุนทั้งหลายแหล่เนี่ยทำหรือว่าที่เกี่ยวกับพวกค่าใช้จ่ายรายได้เนี่ยเวลามีลบเนาะใส่วงเล็บไว้จะได้การสับสนนะครับเราก็จะได้ว่าซื้อจริงๆเนี่ยเราซื้อ5,000แต่เรามีสินค้าส่งคืนเนี่ย300แล้วก็มีส่วนลดลับอีก100แปลว่าจริงๆแล้วเราซื้อสุทธิจริงๆแค่เท่าไหร่เอง4,600ถูกไหมครับตัวนี้ก็คือ net purchase เนาะก็จะได้ว่าตรงเนี้ย4,600เอง ทีนี้อย่าลืมครับว่าอย่างที่พี่บอกแล้วเนาะค่าขนส่งเมื่อซื้อก็เป็นหนึ่งในการที่จะได้มาซึ่งสินค้านั้นเหมือนกันก็ต้องรวมในต้นทุนตรงนี้ด้วย200ถูกไหมครับนั่นแปลว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรามีต้นทุนที่ซื้อสุทธิมาเนี่ยนะครับ4,800ถูกไหมคำว่าซื้อสุทธิเนี่ยแสดงว่าเราสุทธิเนี่ยหมายถึงว่าหักพวกรายการหักต่างๆไปแล้วซึ่งพวกส่วนลดแล้วก็ส่งคืนทั้งหลายแหล่เนี่ยถือเป็นรายการในการหักยอดซื้อนะครับต้นทุนซื้อสุทธิก็คือ net cost of purchase เนาะ เท่าไหร่ครับ4,600บวก200ก็คือ4,800อ่ะ
ทีนี้ครับตอนแรกสิครับต้นงวดมี 1,000 บาทถูกไหมแล้วเรามีต้นทุนซื้อสุทธิเพิ่มมาอีก 4,800แสดงว่าสินค้าของเราตอนนี้ในคลังในโกดังเนี่ยต้องมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 5,800ถูกไหมหมายถึงว่า 5,800ตรงเนี้ยพร้อมที่จะมีเอาไว้ขายนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะเรียกว่า cost of goods available for sales นะครับก็คือพร้อมที่จะขายเนี่ย 5,800ตรงนี้เดี๋ยวขอโยกนิดนึงเนาะ 4,800อ่ะโยกมาอยู่แถวนี้จุ๊บอันนี้จุ๊บ5,800ทีนี้ปรากฏว่าเราตรวจนับแล้วครับสินค้าตอนปลายงวดเนี่ยมันมีแค่สมมุติว่ามีแค่500สินค้าปลายงวดมี500เนาะแสดงว่าสินค้าทั้งหมดที่เราควรจะมีเนี่ยมันคือ 5,800ถูกไหมครับแต่ปลายงวดเหลือแค่500ก็แสดงว่าเราขายไปแล้วเท่าไหร่ครับ5,300ถูกไหมครับนะปลายงวดก็คือ ending inventory เนาะจริงตรงเนี้ยเหมือนพูดเรื่องงบกำไรทุนไปในตัวเลยเพราะว่าเดี๋ยวพอไปพูด EP ต่อๆไปเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วสมมติว่าเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะครับมีบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าสมมติว่าปลายงวดเหลือแค่500ตรงนี้แหละครับเราได้แล้วว่าต้นทุนขายของเราเป็นเท่าไหร่คือ5,300เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องพอจะเก็ตแล้วนะครับว่าหลักการในการหาต้นทุนขายเนี่ยไอ้ที่เขาจะนิยมพูดกันนะว่าต้นงวดบวกซื้อแล้วก็ลบปลายงวดเนี่ยที่มาเป็นอย่างนี้เองคือจริงแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันจะดูเหมือนถ้าเจอครั้งแรกเนาะอย่างสมัยพี่เนี่ยพี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยเนาะจำไม่ได้แต่จริงๆคนอื่นเขาอาจจะรู้เรื่องแต่พี่ไม่รู้เรื่องคนเดียวก็ได้นะครับเนี่ยนี้ตรงนี้จริงๆแล้วมันก็คือเป็นหลักตรรกะปกติตามเหตุตามผลถูกไหมครับว่าในเมื่อต้นงวดมีเท่านี้แล้วเราซื้อมาเท่านี้แต่นี่ซื้อเนี่ยอย่าลืมหักยอดตรงนี้ด้วยซึ่งพวกนี้ครับส่วนสินค้าส่งคืนก็ส่วนลดรับเนี่ยมันเป็นบัญชีหักยอดซื้อหักไปเราจะได้ว่าจริงๆแล้วเราซื้อสุทธิแค่เท่านี้แล้วก็บวกค่าส่งเมื่อซื้อเพราะมันถือเป็นต้นทุนในการที่จะได้มาถูกไหมครับซึ่งสินค้าคงเหลือนั้นเราก็ได้ต้นทุนซื้อสุทธิมาเท่านี้4,800แล้วก็แปลว่าทั้งหมดเนี่ยต้นงวดเรามี 1,000 บวกกับที่เราซื้อมางวดนี้ทั้งหมดเนี่ยสุทธิเนี่ย4,800แปลว่ามีสินค้าที่พอไม่ขายเนี่ย5,800แต่ปลายงวดเราไปตรวจนับแล้วมันมีแค่500แปลว่าเราขายไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ5,300โอเคนอกนี้เป็นหลักการในการหาต้นทุนขายเนาะก็คือต้นทุนที่ทำไมครับเนี่ยเกี่ยวข้องกับการได้มาซึ่งสินทรัพย์นั้นนะครับซึ่งสินค้าคงเหลือนั้นแล้วก็จะมีอย่างที่บอกบวกหักลบอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เนาะก็คิดตามสักพักหนึ่งก็จะจำได้ไม่ยากนะครับส่วนค่าใช้จ่ายการขายบริหารอันนี้ก็ไม่ได้ต้องมานั่งเป็นทำเป็นสเต็ปแบบนี้นะครับมันก็จะอันนี้มันจะตรงๆแล้วว่าเช่นอะไรบ้างค่าขนส่งเมื่อขายถูกไหมครับที่พี่บอกเมื่อกี้นี้อะไรอีกสมมุติพวกเงินเดือนเดือนพนักงานเนาะแล้วก็ค่าสาธารณูปโภคอะไรต่างๆนานาจิปาถะแล้วก็อื่นๆเนาะไอ้พวกจำพวกค่าเสื่อมอะไรก็ได้เหมือนกันถ้ามันเกี่ยวข้องกับการบริหารนะครับกับทุนด้วยค่าลูกหนี้นี่ก็เหมือนกันเนาะก็อยู่ในนี้เหมือนกันและทีเนี้ยครับมันก็จะได้ว่าในงบของเราเนาะอ่ะเราจำแนกได้แล้วว่าฝั่งรายจ่ายออกไปเนี่ยหรือว่าต้นทุนเนี่ยสำหรับการซื้อขายเนี่ยเราจะจำแนกตัวเขาเรียกว่า core expense คือเป็นตัวแกนของค่าใช้จ่ายเนี่ยได้เป็น2ประเภทก็คือต้นทุนขายเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับสินค้ากับอีกตัวหนึ่งคือเป็นค่าต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะครับทีนี้พอได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมี
ประเด็นไม่เยอะแล้วในคลิปนี้นะครับก็คือจะเป็นเรื่องของเราจะพูดกันอีกว่าประเด็นที่ต้องรู้ในบทนี้นะครับก็จะมีเรื่องของระบบบัญชีสินค้าคงเหลือซึ่งตรงนี้ครับมันจะเป็นวิธีกระบวนการในการบันทึกบัญชีว่าเราสามารถบันทึกเป็นระบบบัญชีสินค้าคงเหลือได้2แบบหลักๆแบบแรกครับเราจะเรียกว่าระบบบัญชีสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่องก็คือ perpetual inventory system ตรงนี้ครับมันจะเป็นลักษณะการที่ว่าเวลาเราบันทึกบัญชีครับเราจะบันทึกเข้าไปที่ตัวสินค้าคงเหลือเสมอพูดง่ายว่ามันจะเห็นการเคลื่อนไหวของสินค้าคงเหลือเนี่ยไม่ว่าจะการซื้อการขายการต่างๆเนี่ยมันจะเห็นหมดเลยนะครับตลอดเวลาอันนี้เราเรียกว่า perpetual inventory system กับอีกแบบหนึ่งครับอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบ perpetual มันจะเป็นแบบสิ้นงวดอันนี้ก็จะเป็น periodic อันนี้จะเป็นการที่ว่าเวลาเราบันทึกบัญชีครับเราจะมาบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือเนี่ยตอนสิ้นงวดทีเดียวเลยนะครับแต่ไม่ว่าเราจะเลือกระบบบัญชีแบบไหนก็ตามนะครับเราจะต้องมีการเขาเรียกว่ามีการควบคุมที่ดีเกี่ยวกับสินค้าเสมอก็คือจะต้องมีตัวเขาเรียกว่า inventory card นะครับที่บ่งบอกว่าเฮ้ยตอนนี้สินค้าคงเหลือเราเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับซึ่งนั้นโอเคเราจะไม่ได้โฟกัสในซีรีส์นี้แต่แค่ให้รู้ว่าระบบบัญชีสินค้าคงเหลือเนี่ยมันมี2ประเภทนี้เนาะและทีนี้ครับนอกจากนี้เนี่ยสินค้าคงเหลือเนี่ยแน่นอนนะว่าราคาเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันไม่ใช่ว่าเราซื้อมาหน่วยละ20 บาทแล้วมันจะ20 บาทตลอดไปถูกไหมครับอาจจะมีราคาขึ้นราคาลงตอนไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีวิธีในการที่จะเขาเรียกว่าตีราคาสินค้าคงเหลือเนาะว่าเฮ้ยเราจะเลือกใช้วิธีไหนซึ่งวิธีการตีราคาเนี่ยความหมายคืออะไรสมมุติว่าพี่บอกว่าพี่ซื้อมาเนี่ย20 บาท50 ชิ้นนะครับแล้วก็10 บาท30 ชิ้นอ่ะสมมุติเนาะถ้าพี่บอกว่าเฮ้ยเวลาสมมติพี่ขายไป5 ชิ้นนะครับสมมติตอนแรกเราซื้อมาอย่างนี้เนาะซื้อมา20 บาท50 ชิ้นแล้วก็ซื้อมาอีก30 ชิ้นเนี่ยเราซื้อมาแค่10 บาทต่อชิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามคือ5 ชิ้นที่เราขายไปครับมันจะถือว่าเป็นต้นทุนกี่บาทตรงเนี้ยมันจะขึ้นอยู่กับวิธีการแล้วครับซึ่งวิธีการนี่แหละครับมันจะทำได้หลายวิธีซึ่งถ้าตามปัจจุบันนี้นะครับตามมาตรฐานการบัญชีของประเทศไทยเนี่ยเราสามารถทำได้หลัก3 วิธีวิธีแรกก็คือวิธีแบบเจาะจงก็คือ specific identification ก็คือระบุตรงๆไปเลยนะครับว่าสมมติชิ้นเนี้ยเราซื้อมา10 บาทตอนขายเราก็ต้องบันทึกต้นทุนตัวนี้10 บาทวิธีต่อมาก็คือวิธีแบบถัวเฉลี่ยครับซึ่งอันนี้มันจะอยู่ที่ว่าถัวเฉลี่ยเนี่ยมันจะมี2แบบก็คือ moving average หรือว่า weighted average อันนี้แล้วแต่ว่าเราใช้ระบบบัญชีสินค้าคงเหลือแบบไหนซึ่งมันจะแมทช์กันนะครับอันนี้เราเขียนย่อๆก่อนว่า average ก่อน average ก็คืออะไรครับก็คือเป็นราคาเฉลี่ยนั่นแหละนะครับเอาราคาตรงนี้สมมุติเนาะ20 บาท50 ชิ้น10 บาท30 ชิ้นที่เอาตรงนี้มาบวกกันถูกไหมครับก็จะเป็น20คูณ50แล้วก็บวก10คูณ30นี่คือราคาทั้งหมดเนาะแล้วก็หารด้วยจำนวนชิ้นก็คือ80 ชิ้นเนาะมันจะได้เป็น1,300หาร80ซึ่งมันก็ได้เท่าไหร่ครับประมาณ16.25เนาะโดยประมาณเนี่ยก็เนี่ยเพราะนั้นต้นทุนของพี่เนี่ยเฉลี่ยต่อชิ้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือแบบถัวเฉลี่ยเนาะกับอีกแบบหนึ่งครับก็คือจะเป็นแบบเข้าก่อนออกก่อนเข้าก่อนออกก่อนภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า first in first out หรือตัวย่อเนี่ยเราจะนิยมใช้กันว่า FIFO เข้าก่อนออกก่อนเนี่ยก็ตรงชื่อเลยครับก็คือสินค้าเดี๋ยวที่มันเข้าก่อนน่ะไอราคาต้นทุนตัวนั้นที่มันบันทึกมันก็ต้องบันทึกตัวนั้นออกไปก่อนนะครับสมมุติพี่บอกว่าเฮ้ย20 ชิ้นตรงนี้ครับขอไปครับตรง50 ชิ้นแรกเนาะชิ้นละ20 บาทตอนนี้เราต้องการจะขาย5 ชิ้นสมมุติพี่บอกว่า50 ชิ้นตรงนี้ครับล็อตเนี่ย
มันซื้อเข้ามาก่อนล็อตนี้50ชิ้นนี้ซื้อเข้ามาก่อน30ชิ้นนี้ก็แสดงว่าอะไรครับสินค้าที่มันออกไปชื่อบอกแล้วครับ first in first out คือเข้าก่อนออกก่อนก็แปลว่าราคาทุนสมมติตอนนี้ขาย5ชิ้นถูกไหมครับราคาทุนของมันเนี่ยต่อชิ้นเนี่ยมันควรจะเป็น20 บาทก็คือหมายถึงว่าเอาล็อตนี้ออกไปก่อนโอเคนะครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปว่ากันใน EP ต่อไปเนาะ EP ต่อไปเนี่ยมันจะมี EP 8 EP 9นะครับ EP 8เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันว่าระบบบัญชีเสียห้องเหลือเนี่ยต่อเนื่องกับสิ้นงวดต่างกันอย่างไรนะครับและ EP 9จะมาเจาะลึกกันว่าเฮ้ยตรงนี้ครับวิธีการคำนวณราคาเสียห้องเหลือเนี่ย3วิธีนี้แตกต่างยังไงแล้วควรจะใช้แบบไหนนะครับในกรณีไหนเนาะแต่นิดนึงก่อนที่เราจะไปเนี่ยยังไม่จบเนาะเมื่อกี้นี้เราทำฝั่งอะไรครับรายจ่ายไปแล้วถูกไหมครับทีเนี้ยฝั่งรายรับเนี่ยโอเคจะง่ายกว่าแล้วฝั่งรายรับนะครับก็คือรายได้หลักของกิจการเราเนี่ยจะเป็นอะไรครับรายได้ค่าขายถูกไหมอันนี้ไม่ใช่รายได้ค่าบริการแล้วก็เป็นรายได้ค่าขายซึ่งอันนี้เราจะเขียนภาษาอังกฤษว่า sales ก็ได้หรือว่า sales revenue ก็ได้นะครับนี่แล้วแต่ textbook เนาะทีเนี้ยตัวรายได้ค่าขายครับสมมุติเราบอกว่าเราขายได้ทั้งหมด 10,000 บาทแต่ลูกค้าเนี่ยมีสินค้าส่งคืนมาให้เราด้วยนะครับถ้าเป็นของเขาส่งคืนมาก็แปลว่าเรารับคืนไหมครับเดี๋ยวภาษาจะงงเนาะก็คือเราต้องหักยอดก่อนหักว่าเรามีสินค้ารับคืนจากลูกค้าเท่าไหร่ถูกไหมครับหักสินค้ารับคืนและส่วนลดและอย่าลืมสมมุติว่าสินค้าต้องคืนส่วนลดและส่วนลดสมมุติว่ามี500 บาทแล้วก็อย่าลืมหักนี่ด้วยครับส่วนลดเงินสดซึ่งถ้าเป็นฝั่งเราเราจะเรียกว่าเป็นส่วนลดจ่ายถูกไหมสมมุติว่า200แล้วกันนะเพราะฉะนั้นครับแปลว่าไอ้ตัวรายได้ค่าขายสุทธิของเราจริงๆเนี่ยมันจะไม่ใช่10,000มันจะเป็น10,000ลบกับ500กับ200ก็คือเป็นเท่าไหร่ครับ9,300เนาะรายได้ขายสุทธิ net sales 9,300อันนี้พี่ว่าน้องน่าจะพอเก็ตแล้วนะครับฝั่งรายได้เนี่ยมันจะง่ายกว่าเยอะเห็นไหมเพราะว่ามันจะไม่ต้องมานั่งทำ breakdown เป็นทีละขั้นทีละขั้นแบบเมื่อกี้นี้โอเคซึ่งหลักการนะครับอย่างที่บอกแล้วนอกจากตัวสินค้าของเหลือที่เราต้องมานั่งพิจารณานะว่าเราจะใช้ระบบบัญชีแบบไหนแล้วเราจะมีการคำนวณราคาสินค้ายังไงนอกจากนั้นเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจากธุรกิจบริการก็คืองบกำไรขาดทุนนั่นเองถูกไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเป็นธุรกิจบริการเนี่ยมันจะเริ่มด้วยรายได้ค่าบริการถูกไหมครับแล้วก็หักต้นทุนค่าบริการได้เป็นกำไรขั้นต้นเนาะแล้วก็หักอะไรอีกครับหักตัวค่าใช้จ่ายการขายบริหารตรงนั้นมันจะคล้ายๆกันแล้วเนาะถ้าเป็นธุรกิจบริการเนาะย้อนกลับไปเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจบริการเนี่ยมันจะเป็นรายได้ค่าบริการถูกไหมครับแล้วก็หักต้นทุนค่าบริการได้เป็นกำไรขั้นต้นแต่เพื่ออย่างที่บอกแล้วอันนี้ละไว้ก็ข้ามมาที่หักค่าใช้จ่ายดำเนินงานเลยซึ่งถ้าเป็นบรรทัดเนี่ยมันจะคล้ายกันแล้วเพราะฉะนั้นตัวต่างครับมันต่างตัวบรรทัดแรก2-3บรรทัดแรกเนาะ2-3บรรทัดแรกมันต่างเยอะตรงที่ว่าถ้าบริการเขารายได้ค่าบริการแล้วก็หักต้นทุนบริการแล้วก็ได้เป็นกำไรขั้นต้นถูกไหมแต่ของซื้อขายเนี่ยมันจะเป็นหักอะไรครับหักต้นทุนขายได้เป็นอะไรก็กำไรขั้นต้นเหมือนกันแต่คนละธุรกิจกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกันใน EP 10นี่แหละครับว่าถ้าเป็นงบกำไรขาดทุนเนี่ยสำหรับธุรกิจซื้อขายสินค้าเนี่ยทำแบบละเอียดแบบหลายขั้นเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยงบกำไรขาดทุนของซื้อขายสินค้าเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกันด้วยในกรณีที่ระบบบัญชีของเราครับแตกต่างกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นใน EP ที่10นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะครับว่าวันนี้พี่พูดเรื่องอะไรบ้างเนาะสำหรับภาพรวมของการบัญชีสำหรับกิจการซื้อขายสินค้าวันนี้มาสรุปกันนะครับอันดับแรกเนาะเราต้องรู้ก่อนว่าธุรกิจเนี่ยครับเมนหลักของเขาคือการซื้อสินค้ามาแล้วก็ไปขายต่อเพื่อที่จะได้กำไรตรงนี้ถูกไหมครับจากส่วนต่างทีเนี้ยแปลว่าส่วนหลักที่เราต้องมาพิจารณาครับใน
กิจการประเภทนี้คือเขาจะมี core assets ก็คือเป็นสินทรัพย์หัวใจหลักคือสินค้าคงเหลือ inventory ซึ่งถ้าเป็นธุรกิจประเภทเนี้ยเวลาเขาซื้อมาเนี่ยเขาจะซื้อมาเป็นสินค้าสำเร็จรูปอยู่แล้วไม่ได้ซื้อมาผลิตต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามนิยามสินค้าคงเหลือเนี่ยมันจะมีหลายนิยามถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเอาเป็นนิยามแบบธุรกิจประเภทนี้มันจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นสินทรัพย์ที่ถือไว้เพื่อขายตามปกติของกิจการก็หมายถึงว่ากิจการเราอ่ะมีเมนโอเปอเรชันในการซื้อขายสินค้าอยู่แล้วเป็นปกติทีนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าวงจรครับในการที่จะซื้อแล้วก็ขายเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างเนาะซึ่งอันเนี้ยพี่ก็เอามาจาก textbook นะครับสมมุติว่าเราซื้อขายเป็นเงินเชื่อเพื่อที่มันจะได้ครอบคลุมตอนซื้อเป็นเงินเชื่อแปลว่ายังไม่ได้จ่ายเงินคนขายนะวันนั้นเลยแปลว่าเรามีเจ้าหนี้การค้าอยู่ถูกไหมครับต่อมาปุ๊บมีการจ่ายค่าขนส่งเมื่อซื้อ freight in หรือว่า transportation in แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยข้อ3เนี่ยตรงนี้มัน optional ก็คืออาจจะมีไม่มีก็ได้สินค้าในกรณีที่มีตำหนิเราอาจจะส่งคืนเข้าไปแต่ถ้ามันมีตำหนินิดเดียวอาจจะไม่ส่งคืนเขาแต่ก็ได้ส่วนลดมาซึ่งตรงนี้ครับสินค้าส่งคืนได้ส่วนลดเนี่ยเราจะต้องออกอันนี้เสริมให้คือออกใบขอลดหนี้ครับตรงนี้ก็คือเป็นเดบิตเมโมใบขอลดหนี้เนาะเป็นเอกสารตัวหนึ่งตัวนี้เนาะสมมุติอย่างที่บอกแล้วตอนแรกมีเจ้าหนี้การค้า100ข้างตรงนี้100แต่เฮ้ยมีส่งคืนไป10 บาทแล้วก็มีส่วนลด5 บาทแปลว่าเจ้าหนี้ของเราเนี่ยจะเหลือแค่85นั่นก็แปลว่าตอนชำระเงินเนี่ยครับเราจะชำระเงินแค่85ถูกไหมครับเพราะเจ้าหนี้เหลือแค่85แล้วในขณะเดียวกันพอเราซื้อเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้ซื้อมาเก็บไว้ในโกดังไว้ประดับเล่นเฉยๆถูกไหมครับเราซื้อมาเพื่อจะไปขายต่อนั่นเองเนาะก็เราขายสมมติว่าขายเป็นเงินเชื่อเหมือนกันก็คือลูกขายให้ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้ายังไม่ได้มาจ่ายเงินขายเป็นเงินเชื่อเสร็จแล้วเราก็มีค่าขนส่งในการขายนะครับคือค่าขนส่งนั่นแหละว่าง่ายถูกไหมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยข้อ3ก็เหมือนกันเป็น optional ลูกค้าอาจจะมีสินค้าส่งคืนมาให้เราซึ่งถ้าเป็นฝั่งเราในกรณีเนี่ยมันจะกลายเป็นรับคืนนะครับอันนี้อย่าสับสนภาษาไทยเนาะสินค้ารับคืนและส่วนลดอันนี้ก็จะเหมือนกับกรณีเมื่อกี้นี้นะครับซึ่งเราอันนี้เราจะออกใบลดหนี้ให้อันนี้เสริมให้เนาะใบลดหนี้คือเป็นเราเรียกว่าเครดิตเมโมนะครับนั่นก็แปลว่าสมมติตอนแรกเรามีลูกหนี้อยู่100 บาทใช่ไหมแล้วต่อมาเรามีสินค้ารับคืนส่วนลด15 บาทแปลว่าลูกหนี้ตอนเนี้ยเราจะมีแค่85แล้วนั่นก็หมายถึงว่าตอนเรารับชำระเงินจากลูกค้าครับเราจะได้แค่85 บาทถูกไหมซึ่งพี่บอกแล้วนะครับว่าทำไมต้องเป็นเงินเชื่อถูกไหมเพราะว่ามันเพิ่มแรงจูงใจในการซื้อนั่นเองแต่ทีนี้เพิ่มแรงจูงใจในการซื้อเนี่ยก็ไม่พอเนาะมันต้องเพิ่มแรงจูงใจที่ให้ลูกค้าเนี่ยมาชำระเงินด้วยไม่ใช่ว่าซื้อแล้วก็เพ่นแนบไปเลยถูกไหมครับก็จะต้องมีส่วนลดต่อมาครับซึ่งส่วนลดเนี่ยอาจจะจำแนกได้เป็น2 ประเภทเนาะส่วนลดนะครับถ้าเป็นประเภทแรกเนี่ยจะเป็นส่วนลดการค้าหรือว่าเทรดดิสเคาท์อันนี้จะเป็นส่วนลดที่ว่าลดณวันที่ซื้อเลยเช่นซื้อ100 บาทนะครับพี่บอกลด2%แสดงว่าวันที่ซื้อเนี่ยพี่จะมีเจ้าหนี้แค่98 บาทนะครับแต่อีกประเภทหนึ่งที่เป็นประเภทที่เพิ่มแรงจูงใจในการที่ลูกค้าเนี่ยมาชำระเงินก็คือส่วนลดเงินสดครับเงินสดเนี่ยสมมติพี่บอกว่าซื้อ100 บาทเนี่ยวันที่ซื้อเนี่ยเราก็ยังมีเจ้าหนี้100 บาทอยู่แต่มันจะมีเงื่อนไขครับเช่นยกตัวอย่างเนาะ to 10 net 30อันเนี้ย2/10คอมมา n/30อันเนี้ยเราอ่านว่า to 10 net 30ก็คือ to 10ตรงเนี้ยหมายถึงว่าถ้าน้องมาชำระภายใน30 วันเนี่ยน้องได้ส่วนลด2%นะแต่ว่า n/30ตรงเนี้ย net 30ก็คือน้องสามารถมาชำระได้ภายใน30 วันซึ่งหลังจากนั้นก็คงจะมีปัญหาแน่ๆล่ะเนาะถ้าไม่มีปัญหาก็จ่ายภายใน30 วันเถอะนะครับแต่ถ้าจ่ายภายใน30 วันเนี่ยสมมติน้องจ่ายวันที่11 ถึง 30เนี่ยน้องก็ไม่ได้ส่วนลดอะไรถูกไหมครับแต่ถ้าน้องจ่ายระหว่างวันที่1 ถึง 10เนี่ยน้องจะได้ส่วนลดซึ่งในกรณีที่เราไปซื้อสินค้าครับแล้วเราจ่ายเขาภายใน10 วันเนี่ยสมมติเนาะอันนี้แล้วแต่เนาะตัวเงื่อนไขมันเป็นอื่นก็ได้อาจจะเป็นสมมตินะเป็น3/15 n/60ก็ได้ถ้าแบบนี้แปลว่าอะไรครับถ้าแบบนี้ก็แปลว่าชำระเงินภายใน15 วันเนาะได้ส่วนลด3%ซึ่งกำหนดการชำระเงินเนี่ยน้องสามารถมาชำระได้ภายใน60 วันแต่ถ้าภายใน15 วันแรกน้องได้ส่วนลด3%หรือเสริมให้ตัวอย่างเพิ่มให้สมมุตินอกจากงงว่า EOM คืออะไร EOM ก็คือ end of month ครับก็คือ end of month คือปลายเดือนเนาะปลายเดือนนี้ก็คือหมายถึงว่าถ้าน้องจ่ายภายในเดือนเนี้ย end of month นะครับ
น้องจะได้ส่วนลด 4%ซึ่งจริงๆน้องสามารถที่จะจ่ายได้นะภายใน50 วันหลังจากวันที่ซื้อแต่ถ้ามาจ่ายภายในสิ้นเดือนเนี้ยน้องจะได้ส่วนลด 4%โอเคนะครับซึ่งถ้าเป็นฝั่งที่เราเป็นคนซื้อเนี่ยเราก็จะเป็นส่วนลดลับถูกไหมครับ purchase discount คือได้ส่วนลดลับมาแต่ฝั่งที่เราเป็นคนขายเนี่ยส่วนลดลับก็คือเราได้จ่ายเงินเจ้าหนี้เนี่ยไม่ถึง100 บาทถูกไหมสมมุติอย่างที่บอกลด 2% เราจ่ายเงินเขาแค่98 บาทผลต่างอีก2 บาทก็คือเป็นส่วนลดลับแต่ถ้าเป็นฝั่งคนขายเนี่ยแปลว่าเราเก็บเงินจากลูกค้าจากลูกหนี้เนี่ยได้ไม่ถึง100 บาทสมมุติว่าเรามีลูกหนี้100 บาทเราเก็บเงินได้มาแค่98 บาทตรงผลต่างตรงนี้จะเป็นส่วนลดจ่ายสำหรับฝั่งคนขายโอเคนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยอีกตัวที่ไม่เป็นตัวต่างหลักก็คือเรื่องของฝั่งรายจ่ายหรือต้นทุนครับซึ่งต้นทุนในกิจการประเภทนี้เอาตามระบบต้นทุนดั้งเดิมเนาะดั้งเดิมคือที่เราพูดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นระบบต้นทุนดั้งเดิมหรือเขาเรียกว่าเป็น traditional costing system นี้เสริมให้นะครับเป็นระบบต้นทุนที่อันนี้มันจะสอดคล้องกับเวลาที่เรารายงานงบการเงินให้กับผู้ใช้ภายนอกนะครับ traditional costing system ซึ่งอาจจะมีระบบบัญชีต้นทุนอื่นๆอีกอันนี้เดี๋ยวน้องค่อยไปเรียนในวิชาบัญชีบริหารนะครับตอนปี2เนาะซึ่งถ้าเป็นระบบต้นทุนแบบดั้งเดิมเนี่ยเราจะแบ่งต้นทุนเป็น2แบบคือต้นทุนแล้วอย่างเงี้ยครับต้นทุนขายกับตัวค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานซึ่งถ้าเรียกชื่อเนี่ยเราจะเรียกว่าต้นทุนขายเนี่ยคือพูดง่ายๆเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของเหลือนั้นทีเนี้ยพอบอกว่าต้นทุนสินค้าของเหลือปุ๊บก็ต้องกลับไปดูนิยามเขาว่าแล้วนิยามเขากำหนดไว้แบบไหนเขากำหนดไว้ว่าต้นทุนสินค้าของเหลือคือต้นทุนในการที่จะได้มาแปลงสภาพหรือว่ารักษาสภาพให้มันพร้อมที่จะขายนะครับซึ่งบังเอิญว่าธุรกิจเนี้ยมาเป็นธุรกิจซื้อขายถูกไหมพอซื้อขายปุ๊บเนี่ยมันไม่ต้องมาแปลงสภาพเพราะถ้าแปลงสภาพเนี่ยมันต้องเป็นธุรกิจผลิตเป็นหลักเนาะคือซื้อขายก็อาจจะมีแปลงสภาพได้แต่ว่าโดยหลักเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะก็จะเป็นโฟกัสที่ต้นทุนในการได้มาคือ acquiring cost ทีเนี้ยครับเราก็จะมานั่งหานะว่าแล้วจะหาต้นทุนขายได้ยังไงเราค่อยๆ break down จากสูตรไปครับคือสูตรเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาสินค้าต้นงวดมาก่อนนะครับสมมุติพี่บอกว่าต้นงวดมี 1,000 บาทแล้วเราซื้อเนี่ย 5,000 แต่เพิ่มว่าซื้อเนี่ยเรามีสินค้าที่ส่งคืนไปด้วยแล้วก็ส่วนลดแล้วก็มีส่วนลดลับก็แปลว่าซื้อสุทธินะครับมันแค่ 4,600 เองถูกไหมหมายถึงว่าเงินที่เราจ่ายไปจริงๆมันแค่ 4,600 นะครับตรงนี้เป็นบัญชีหักยอดเห็นไหม2ตัวนี้เป็นหักยอดต่อมาครับค่าขนส่งเมื่อซื้อก็ถือว่าเป็นต้นทุนในการได้มาเหมือนกันถูกไหม200เอาถามว่าค่าขนส่งเมื่อขายล่ะมันไม่เกี่ยวถูกไหมเพราะว่าไอการขายมันไม่เกี่ยวกับการที่จะได้มาซื้อสินค้านั้นถูกไหมครับเพราะงั้นซื้อสุทธิบวกค่าขนส่งเมื่อซื้อมันก็ได้เป็นต้นทุนซื้อสุทธิถูกไหมแปลว่าตอนนี้ต้นงวดมี 1,000 ต้นทุนซื้อสุทธิมาอีก 4,800 แปลว่าสินค้าที่เราพร้อมไว้ขายมี 5,800 แต่นับไปงวดแล้วไปงวดเรามีสินค้าเหลือแค่500ก็แปลว่าเราขายไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 5,300 แค่นั้นเองนะนี่เป็นหลักการนะครับของการหา COGS หรือว่า Cost of Goods Sold นะครับทีนี้อีกกลุ่มนึงครับก็คือเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานหรืออีกชื่อหนึ่งเรานิยมเรียกว่าค่าใช้จ่ายการขายและบริหารก็คือ Selling and Admin S&A ตรงเนี้ยค่าขนส่งเมื่อขายจะมาอยู่ในนี้ครับสังเกตต้องอยู่คนละที่กันเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยน้องต้องแยกให้ชัดเจนครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะถ้าปนกันแล้วมันจะผิดเพี้ยนเนาะค่าขนส่งเมื่อขายจะมาอยู่ในนี้แทนนะครับรวมถึงพวกอะไรอีกถ้าบอกว่าค่าใช้จ่ายการขายและบริหารเนี่ยค่าโฆษณาก็เป็นถูกไหมครับค่าโปรโมชั่นค่าประชาสัมพันธ์พวกเนี้ยค่าใช้จ่ายในการบริหารก็เช่นเงินเดือนจ่ายค่าสาธารณูปโภคอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับตรงนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายหลักพอจบบรรทัดนี้ปุ๊บหลังจากนี้มันก็จะเหมือนกับตัวธุรกิจบริการละคือเป็นพวกค่าใช้จ่ายรายได้อื่นเป็นดอกเบี้ยจ่ายอะไรก็ว่าไปเนาะตรงนั้นมันจะเหมือนกันแล้วซึ่งตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรสำคัญในซีรีส์นี้ที่เราจะพูดถึงนะครับทีนี้ประเด็นต่อมาที่พูดถึงครับก็คือเรื่องของระบบบัญชีว่าระบบบัญชีสินค้าคงเหลือเนี่ยเวลาบันทึกบัญชีเนี่ยมันแบ่งวิธีบันทึกได้เป็น2แบบแบบแรกคือแบบต่อเนื่อง perpetual อันเนี้ยหมายถึงว่าบันทึกสินค้าคงเหลือตลอดที่มีการเข้าการออกต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราได้ไปพูดกันต่อไกลแบบนึงคือแบบสิ้นงวดก็แปลว่าเราจะบันทึกตัวสินค้าเนี่ยบันทึกบัญชีแค่ตอนปลายงวดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยมันจะต้องมีการควบคุมสินค้าคงเหลือก็คือมีการเขาเรียกว่าใช้ตัวบัตรควบคุมสินค้าเสมอนะครับเพื่อการควบคุมภายในที่ดีซึ่งเนี่ยเดี๋ยวน้องก็ไปเรียนในวิชาระบบสารสนเทศในการบัญชีนะครับ AAS เดี๋ยวน้องไปเรียนตอนปี2เนาะโอเคซึ่งระบบบัญชีตรงนี้ครับ2อันเนี้ยต่างกันเพราะมันจะต่างกันกระทบนอกจากการบันทึกบัญชีเนี่ยมันจะต่างในขั้นต่อไปด้วยซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราไปพูดกันใน EP หน้านะครับคือ EP 8
เสร็จแล้วเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยสินค้าทองเหลืองแน่นอนเนาะบางทีเราอาจจะไม่ได้ซื้อมาราคาเดียวบางทีซื้อมาหลายล็อตนี้ชิ้นละ20ล็อตนี้ชิ้นละ30ล็อตนี้ชิ้นละ10อะไรก็ว่ากันไปมันจะมีวิธีในการครับว่าในการที่จะวัดราคาสินค้าทองเหลืองเนี่ยเราจะวัดแบบไหนเนาะถ้าตอนนี้ของไทยเนี่ยเราใช้ได้หลัก3แบบนะครับเลือกเอาตามความเหมาะสมแบบแรกคือแบบเจาะจงคืออะไรครับคือตรงตัวเลยสมมุติเราซื้อชิ้นนี้มา20ตอนขายเราขายชิ้นเนี้ยราคาสินค้าเราก็ต้องเอาของชิ้นนี้มาโดยตรงนะครับถ้าถูกเฉลี่ยอย่างที่พี่บอกแล้วเมื่อกี้นี้ก็คืออะไรครับเฉลี่ยนะว่าล็อตนี้ทั้งหมดเนี่ยซื้อมา2ล็อตเนี่ยราคาเอามาเฉลี่ยกันและราคาที่เราแสดงเนี่ยตอนเป็นต้นทุนเนี่ยแล้วก็ราคาเฉลี่ยของล็อตนี้สมมุติว่าล็อตนี้20ชิ้นแรกชิ้นละ10 บาท30ชิ้นต่อมาชิ้นละ12 บาทพี่ก็มาหาครับว่าราคาเฉลี่ยเนี่ยเป็นเท่าไหร่ก็คือ20คูณ10บวก30คูณ12ถูกไหมครับแล้วก็หารด้วย50ราคาเฉลี่ยสักอย่างหนึ่งนะครับก็ราคาตัวเนี้ยมาเป็นราคาที่ใช้หาตัวต้นทุนขายไปเลยนะครับไกลแบบหนึ่งคือเข้าก่อนเอาก่อนเข้าก่อนเอาก่อนคืออะไรครับสมมุติที่บอกว่า20ชิ้นนี้มันเข้ามาก่อนถูกไหมชิ้นละ10 บาทแสดงว่าไอ้ตัวต้นทุนที่มันออกไปครับก็เอาไอ้ตรงพวกนี้ออกไปก่อนให้หมดถูกไหมครับแล้วค่อยเอาพวกนี้ตามไปที่หลังนะซึ่งเดี๋ยวเราไปว่ากันตรงนี้เราจะไปพูดกันใน EP 9นะครับตรงนี้นะ EP 9ทีนี้เมื่อกี้เราพูดฝั่งรายจ่ายไปแล้วฝั่งรายได้จะง่ายกว่ารายได้นะครับสมมติบอกว่าเราขายเนี่ย10,000ถูกไหมแต่ตรงนี้มันไม่ได้ว่าขายสุทธิเพราะอย่าลืมว่าบางทีมันอาจจะมีสินค้ารับคืนก็ได้ถูกไหมสมมติที่บอกว่ามีรับคืน500แล้วตอนชำระเงินจากตอนที่รับชำระเงินจากลูกค้าเนี่ยเรามีส่วนลดจ่าย200แสดงว่าเราขายสุทธิได้แค่เท่าไหร่ครับ9,300นี่ฝั่งรายได้เนาะเป็นการปรับยอดเห็นไหมเหมือนกันเนี่ย2ตัวนี้ก็เป็นปรับยอดถ้าเป็นฝั่งรายจ่ายตรงนี้มันจะเป็นสินค้าอะไรครับส่งคืนแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนลดรับถูกไหมซึ่งหลักการเนี่ยมันจะคล้ายกันแต่เพียงแต่ว่าฝั่งรายได้เนี่ยสังเกตไหมครับว่าจะง่ายกว่าเพราะว่าจะไม่มีพวกกระทบต้นงวดปลายงวดอะไรต่างๆมันจะไม่มีถูกไหมมันจะง่ายกว่าอันเนี้ยมันจะนำพาไปสู่อะไรครับงบกำไรขาดทุนของธุรกิจประเภทนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปจัดทำกันตอน EP 10นะครับซึ่ง EP 10จะเป็น EP สุดท้ายเนาะของซีรีส์นี้นะครับไม่รวม EP พิเศษเนาะเอาล่ะครับซึ่งคลิปนี้ทั้งหมดแล้วก็เป็นคร่าวๆนะครับของภาพรวมในธุรกิจเสื้อสินค้าเนาะเดี๋ยวอีก3 EP ข้างหน้าเนี่ยเราจะมาว่ากันว่า EP 8 9 10เนี่ยก็จะมาพูดถึงประเด็นที่เราพูดกันเมื่อกี้นี้นะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของการมาชิ้นต้น EP 7นะครับเป็นภาพรวมเฉยๆของกิจการหรือว่าธุรกิจประเภทเสื้อสินค้าถ้าน้องๆคนไหนครับหรือว่าผู้ชมท่านใดเนี่ยมีตรงไหนสงสัยติชมนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ระหว่างด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับ J Boost Boy ในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ